ผมสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนภายในมือของคุณทั้งหมดผมไม่เชื่ออีกครั้งขอโทษคุณคอยดูเถอะสำหรับนิ้วมือทั้ง10ของคุณที่จะถูกทำลายการโจมตีทางจิตวิทยาของคุณนี้อาจจะทำให้มือใหม่ทั่วไปกลัวได้นั่นก็ดีแต่สำหรับผมมันเป็นการเสียแรงเปล่าผมแทงมืด1 ล้านคุณแพ้ไปแล้วคุณอยากจะเห็นไหมให้ชุดแรกของผมสามารถเปิดท้ายให้คุณดูได้ตอนนี้ผมแค่อยากจะบอกคุณว่าผมไม่เคยโกหกผมมีคูลครีมส่วนคุณมี3 สีแล้วให้ที่ไรค่าเป็นอย่างไรบ้างผมบอกคุณแล้วผมก็จะยังคงแทงมืด1 ล้านคุณมองทะลุไพ่ของผมได้ไหมในครั้งนี้แน่นอนผมมีสเตรทแฟลกโอแดง8 90 The film was Son, kun- translated and Mi cooking. narrated by M Media. อีก1 ล้านเราจะแห่งการพนันถ้าคุณแพ้อีก1 ล้านคุณจะต้องเสียนิ้วเล็กมีบางอย่างผิดปกติมือของผมกำลังปิดไพ่อยู่เขาไม่ควรจะมองเห็นสัญลักษณ์บนหลังไพ่เขาใช้กลวิธีอะไรกันแน่ถึงรู้ไพ่ในมือของผมเล่นต่อๆทำใจให้สบายอย่าประมาทไปเกมเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นแสดงว่าเขาอาศัยการฟังแต่เขาทำได้อย่างไรไพ่แตกต่างจากลูกเต๋าเขาได้ยินจริงๆความแตกต่างนั้นผมเข้าใจแล้วในทางด้านเสียงมันมีความแตกต่างเล็กน้อยจริงๆไพ่เหล่านี้ตั้งแต่แรกแล้วถูกดัดแปลงเราจะแห่งการพนันผู้ยิงโซต้องดูไพ่ของเขาตอนนี้แล้วไม่จำเป็นผมดูให้คุณแล้วไพ่ของคุณคือของแจ็คควีนคิงสเตรท ตัวเลขและสัญลักษณ์บนไพ่ถูกผสมด้วยอนุภาคที่เล็กมากถ้าไม่สัมผัสอย่างระมัดระวังก็จะไม่สังเกตเห็นสิ่งเหล่านี้ทำให้เสียงของไพ่แต่ละใบแตกต่างกันอย่างแท้จริงตราบใดที่มีการได้ยินที่ดีรวมกับการฝึกฝนเล็กน้อยมันก็ง่ายมากจริงๆที่จะแยกแยะหน้าไพ่ได้ในมือนี้คุณแตกต่างออกไปผมจะแทงตาบอดคุณจะตามหรือไม่ในเมื่อผมดูไพ่ของผมแล้วผมขอตามคุณ2 ล้านคุณแน่ใจหรือว่าจะตามเราจะแห่งการพนันถ้าคุณแพ้ในมือนี้คุณจะต้องเสียนิ้วมือผลลัพธ์ของมือนี้ไม่สำคัญอย่างไรก็ตามผมก็ได้มองทะลุและโกงของคุณแล้วแม้ว่าผมจะเสียเดิมพันนิ้วนี้ไปผมก็ยอมรับมันดีถือว่ามือนี้เป็นโชคดีของคุณคุณเดาถูกแจ็คไพ่คุณบ้าไปแล้วหรือฉันรู้สึกว่าจู่ๆบรรยากาศมันตึงเครียดไปหน่อยฉันจะเปิดเพลงฟังหน่อยแล้วกันคุณไม่เป็นไรนะตกลงทำไมคุณถึงดูแย่ขนาดนี้ตอนนี้คุณมองทะลุไพ่ของผมไม่ได้แล้วหรือ
ครั้งนี้ ผมแทงมืด1 ล้าน คุณบอกว่าคุณสามารถมองทะลุไพ่ของผมได้ ถ้าอย่างนั้น1 ล้านนี้ ก็น่าจะหามาได้ง่าย ไม่เป็นไร ผมตาม ๆ ผมจะเดิมพันตาบอดอีก1 ล้าน น่าสนใจความรู้สึกที่หัวใจเต้นแรงของผมกลับมาอีกครั้งแท้จริงแล้วการพนันกับคุณน่าสนใจผมตาม2 ล้านของคุณไม่ว่าคุณจะแพ้ในวันนี้หรือผมจะแพ้3 ล้านก็จะสูญเสียไปและ1 นิ้วก็จะหายไปไม่ว่าใครจะชนะหรือแพ้ในมื้อนี้ปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตาขอโทษนะผมก็มีคู่หนึ่งแต่ของผมใหญ่กว่าของคุณ ดูเหมือนว่าโชคชะตาชั่วคราวจะไม่ได้อยู่ข้างผม ผมแทบจะรอไม่ไหวผมหวังจริงๆที่จะได้เห็นเขาฟรีดรองและวุ่นวายคุณอยากให้ผมช่วยไหมเอาเลย ไม่มีทาง ผมต้องลงมือเดี๋ยวนี้ ไม่จำเป็น รัฐาแห่งการพนันผู้สมเกียรติมีฝีมือแค่นี้เองหรือก่อนที่มันจะเริ่มต้นด้วยซ้ำคุณก็ยอมรับความพ่ายแพ้แล้วคุณทำให้ผมคิดบังจริง ที่ผมหมายถึงคือ ผมจะทำด้วยตัวเอง ๆผมไม่เชื่อคุณว่าจะมีความกล้าหาญถึงขนาดนี้ เมื่อครู่คุณถามผมว่า ในเมื่อเราต่างก็เล่นพนัน คุณกับผมแตกต่างกันอย่างไร ผมจะบอกคุณเดี๋ยวนี้ เอาถังน้ำแข็งมา วิธีที่คุณเล่น ก็เป็นเพียงการแสวงหาความตื่นเต้น และทรมานผู้คนเพื่อความสนุก ส่วนผมนั้น มันคือเพื่อการล้างแค้นจากเรื่องราวในอดีต มันคือการใช้การพนันต่อต้านการพนัน ตราบใดที่ผมสามารถจับฆาตกรในอดีตคนนั้นได้ ผมก็จะเดิมพันด้วยชีวิต แค่3 ล้านเท่านั้น มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น อีกครั้ง คุณเลวคุณเป็นคนแรกที่ไหนบอลพนันหลวงของเราเล่นแบบนี้ โดยไม่สะทกสะท้านคุณเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับบอลพนันหลวงของเรา หยุดพูดเรื่องไร้สาระของคุณซะ ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อเข้าร่วมกับคุณ ผมมาที่นี่เพื่อทำให้คุณต้องชดใช้ The film was ถ้าอย่างนั้น translated ก็มาดูกัน and narrated by M ใน Media. รอบนี้ ผมขอเปลี่ยนไพ่ ตรวจสอบไพ่ เพราะว่า คุณโกง คุณจับใจผมได้คุณเลวคุณก็รู้ดีกฎของบอลพนันหลวงของเราการโกงไม่ใช่เรื่องที่คุณจะพูดออกมาลอยๆได้ คุณต้องเปิดเผยคนโกงของผม คุณดัดแปลงไพ่ คุณได้เพิ่มอนุภาคเล็กๆจำนวนมาก เพื่อให้ไพ่ทุกใบมีเสียงที่แตกต่างกันเมื่อถูกแจก ดังนั้น คุณจึงสามารถใช้เสียงเพื่อระบุไพ่คว่ำของผมได้ หลังจากนั้นผมจงใจสร้างเสียงรบกวน และคุณก็ตาบอดสนิท เป็นเพราะว่าคุณไม่ได้ยินเสียงของการแจกไพ่ คุณจึงไม่สามารถระบุไพ่คว่ำของผมได้ กฎของลอยันแกมเบลอดเดนหากเทคนิคการโกง ถูกเปิดเผยโดยคู่ต่อสู้ในภายหลัง เนื่องจากไม่ได้ถูกจับได้ในขณะกระทำจะไม่มีการชดเชยใดๆ เป็นเพียงการตกลงกันโดยปริยายว่า วิธีนี้ไม่สามารถนำมาใช้อีกได้ คุณหลิว คุณขอให้ตรวจสอบไพ่และเปลี่ยนไพ่หลังจากทั้งสองฝ่ายยืนยันว่าไม่มีปัญหา เกมจะดำเนินต่อไป คุณไปก่อน เป็นอะไรไป ไม่มีลูกเล่นอีกแล้วหรือ ไม่จำเป็นถึงแม้ว่าผมจะมองไม่เห็นภายในมือของคุณ ผมก็ยังมองทะลุความคิดของคุณได้ เอาล่ะแจ็คไพ่
3 ล้าน ผมไม่คิดเลยว่าเสียงของอย่างคุณจะต้องหันมาใช้กันครับแต่ผมไม่หลบคนเราผมทำ3 ล้านของคุณ คุณแน่ใจหรือว่าจะตาม ตอนนี้เป็น6 ล้านแล้ว ถ้าคุณแพ้ มันหมายถึง2 นิ้ว ผมบอกแล้วไงผมมองทะลุความคิดของคุณได้คุณต้องการรับพยายามใช้คำพูดดูถูกเพื่อให้ผมถอยฟันพิทลผมทำ3 ล้าน อัตราการเต้นของหัวใจเร็วกว่าปกติจริงๆถึงแม้ว่าภายนอกจะไม่มีสีหน้าใดๆโรแมนติกใหญ่และการเต้นของหัวใจที่เร่งขึ้นปฏิกิริยาทางสรีรวิทยาเหล่านี้เขาไม่สามารถปกปิดได้อย่างแน่นอนภายในมือนี้เขาตั้งใจจะรับอย่างแน่นอน งั้นก็เปิดไพ่กัน เปิดให้หรือคุณแน่ใจนะ ผมมีควีน3 ใบ มีอะไรต้องไม่แน่ใจ เป็นไปได้อย่างไร ผมบอกไปแล้วว่า ผมกำลังจะแสดงกลอุบาย นักโกงระดับปรมาจารย์อย่างผม ตราบใดที่ผมได้สัมผัสไพ่ มันไม่จริงหรือที่ไพ่ใบไหนที่ผมต้องการ ผมก็จะได้ไพ่ใบนั้น ไม่ใหม่ผิดแล้ว คุณตั้งใจจะรับอย่างชัดเจนคุณต้องสับเปลี่ยนภายในแน่ผมขอคนตัว ผมถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมจริงๆ ผมได้ไพ่ดี หัวใจของผมเต้นแรงอย่างรวดเร็ว ผมถึงกับกลัวว่าคุณเห็นปฏิกิริยาของผม จะทำให้ผมจำเป็นต้อง รับหรือ เป็นไปไม่ได้ มันจะเป็นแบบนั้นได้อย่างไรเป็นไปไม่ได้ การอ่านใจที่ไร้สาระแบบนี้คืออะไรกัน ผมไม่เคยเชื่อในสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่คุณเรียกว่าการอ่านใจ คือการสังเกตว่ารูม่านตาของผมขยาย หรืออัตราการเต้นของหัวใจของผมเร่งขึ้นหรือไม่ กลยุทธ์แบบนี้ ผมใช้มันเมื่อ 20 ปีที่แล้ว สีหน้าและการเคลื่อนไหวของคนเรา สามารถควบคุมได้ แต่การเต้นของหัวใจและรูม่านตา สิ่งเหล่านี้คือปฏิกิริยาทางสรีรวิทยาคนธรรมดาไม่สามารถควบคุมมันได้ตราบใดที่สังเกตอย่างระมัดระวังก็สามารถระบุไพ่ในมือของผู้ต่อสู้ได้ ไม่ว่ามันจะแข็งแกร่งหรืออ่อนแอใช่ไหมล่ะ แล้วปฏิกิริยาของคุณเมื่อกี้คืออะไร คุณคิดหรือว่า นักโกงระดับปรมาจารย์อย่างผม เมื่อเห็นไพ่ที่แข็งแกร่งเช่นนี้จะไม่แสดงปฏิกิริยาอีกต่อไป ผมจงใจผ่อนคลาย การควบคุมตัวเอง ยอมให้ตัวเองแสดงออกถึงปฏิกิริยาของมือใหม่ มันเป็นไปเพื่อหลอกล่อคุณโดยเฉพาะทำให้คุณเชื่อว่าผมกำลังรับ มันจะเป็นแบบนั้นได้อย่างไรเป็นไปได้อย่างไรเราเพิ่งจะสับเปลี่ยนไพ่เสร็จและเพิ่งเล่นไปแค่รอบแรกเท่านั้นคุณจะสามารถคิดหามาตรการรับมือได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ได้อย่างไร มันเป็นตอนที่คุณเพิ่งพูดว่าคุณสามารถอ่านใจผมได้ ที่ผมตัดสินใจที่จะใช้วิธีนี้ตอบโต้คุณ ไม่ว่าคุณจะใช้กลยุทธ์ใด คุณทำได้เพียงอนุมาน ปฏิกิริยาทางสรีรวิทยาของผม เพื่ออนุมานความคิดของผมตราบใดที่ผมบงการจุดนี้ได้ ก็เพียงพอแล้ว น่าประทับใจคุณเก่งกาจจริงๆแล้วไม่ละตอนนี้ผมรู้แล้วก็ลองคำคุณเดี๋ยวเราก็ทำผมยังมีกลยุทธ์อีกมากมายผมยังคงได้เปรียบอยู่ ไม่ต้องรีบร้อน อันดับแรกเอาสิ่งที่เสียไปคืนมาก่อน ทำไมต้องทำเป็นหัวทีแค่2 นิ้วเองเรามีเวลาค่อยๆเล่นกันไป ไม่ได้แล้ว คุณพูดว่าอะไรนะ ความอดทนต่อความเจ็บปวดของคนเรา มีขีดจำกัด เมื่อขีดจำกัดนั้นถูกล้ำเส้นไปแล้ว สมองก็จะหยุดทำงาน แล้วไง ดูสภาพของคุณเมื่อครู่นี้สิ และสภาพปัจจุบันของคุณ ถ้าผมทำให้คุณเสีย นิ้วอีก3 นิ้วพร้อมกันในคราวเดียว คุณจะต้องหมดสติไปอย่างแน่นอน ดังนั้น คุณไม่มีเวลาที่จะสนุกกับเกมนี้หรอก คุณดูถูกใครกันแน่ ตอนนี้คุณไม่เจ็บปวดมากจน ขาทั้ง2 ข้างสั่นไปหมดแล้วหรือไง The film คุณ was รับมือไหวไหม translated and คุณไม่รู้จักตัวเองหรือไง narrated by M Media. ชิปเหล่านี้ตอนนี้
ไร้ประโยชน์แล้ว เลิกพูดอ้อมค้อมกันเถอะนับจากนี้ไป เราจะใช้นิ้วเป็นเดิมพัน คุณบ้าไปแล้วสิ ตอนที่ผมเสีย นิ้วแรกของผมให้กับคุณ ผมบอกคุณไปแล้ว เพื่อกำจัดพวกคุณทั้งหมด เพื่อล้างแค้นจากเหตุการณ์นองเลือดในปีนั้น ผมเดิมพันได้ทุกอย่าง เป็นอะไรไป คุณกลัวหรือ ถ้างั้นก็ยอมรับความพ่ายแพ้ไปซะอย่างไรก็ตามผมไม่สนใจหรอก คุณแค่กำลังใช้กลยุทธ์อยู่กับผมมาเล่นงานผมเองทำไมผมต้องถูกบังคับให้เล่นกับคุณด้วย ตอนนี้คุณเป็นตัวแทนของรอยันแกมเบย์ลอดเดนอย่าได้ ต่อรอง และทำให้ตัวเองเป็นที่น่าอับอายที่นี่จำกฎของรอยันแกมเบย์ลอดเดนของเราไว้ ยอมรับการเดิมพัน ยอมรับความพ่ายแพ้ ก็ได้ยังไม่ร้ายที่สุดผมก็แค่แพ้ผมยอมรับ ลูกชาย ไปหากล่องปฐมพยาบาลมา ช่วยพันแผลให้พ่อหน่อย คุณยังรู้วิธีใช้มันอยู่ไหม แน่นอนว่าฉันทำได้ฉันไปดูกับปฐมพยาบาลเบื้องต้นทางการผ่าตัดมาหลายปีฉันจะลืมได้อย่างไร ทำไมคุณไม่พันแผลของคุณด้วยล่ะ คุณคิดว่าผมต้องการมันหรือเพราะเราสักครู่คุณมีกระดูกแต่ละเอียดที่นี่มีไม่สามารถพันผ้าพันแผลได้อย่างเหมาะสมในทันที ไปหาเก้าอี้มานั่งใกล้ ตามผลลัพธ์ที่พวกคุณทั้งสองคนได้หารือกันเมื่อครู่นี้ ในปัจจุบันนิ้ว1 นิ้ว ถือเป็น1เดิมพันจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะสูญเสียเดิมพันทั้งหมด หรือจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สามารถทนต่อความเจ็บปวดรุนแรงได้อีกต่อไป และหมดสติไป เชิญดำเนินการต่อได้เลยครับท่านสุภาพบุรุษ การทุนพาทักษะการพนันเพียงอย่างเดียวผมไม่สามารถเอาชนะเขาได้อย่างแน่นอนผมควรทำอย่างไรดีรีบคิดหาวิธีเอาเขาใช่แล้วสีหน้าและการเคลื่อนไหวของเขาสามารถทำให้ผมเข้าใจผิดได้แต่รูปใช้ของเขาไม่สามารถทำได้หรือวันเจโมกันไปเขาไม่สามารถใช้สีหน้ามาล้อผมได้อย่างแน่นอนใช้สีหน้านั่นแหละก่อนหน้านี้ที่ผมทำงานตอนที่ผมลากเขาเข้ามาเกี่ยวข้องทุกครั้งที่เขาเห็นแผลใหญ่เขาจะแสดงสีหน้านี้ออกมาเสมอตอนนี้คำถามเดียวคือภายในมือของเขาแข็งแกร่งแค่ไหนกันแน่ ๆ รอบนี้ผมเดิมพัน2 นิ้ว แข็งแกร่งมากภายในมือของเขารอบนี้แข็งแกร่งมากอย่างแน่นอนเป็นไปได้ไหมว่าอิสซัมไบก่อนหน้านี้เขาเคยใช้เทคนิคการสับไพ่เพื่อให้ได้ไททอลเขาต้องมีวิธีทำให้ตัวเองได้ไททอลอีกชุดและสีหน้าของลูกชายเขาเดี๋ยวก่อนทำไมเขาถึงวิ่งกรานให้ลูกชายของเขานั่งข้างๆเขาก่อนหน้านี้เขามีมือของเขาแช่อยู่ในถังน้ำแข็งเป็นเวลานานขนาดนั้นแต่ไม่ยอมให้ลูกชายของเขาขึ้นมาพันแผลให้ทำไมเขาถึงเลือกช่วงเวลานี้โดยเฉพาะเป็นไปได้ไหมว่าเขาจงใจอยากให้ฉันมองไปที่สีหน้าของลูกชายเขาหรือก็เหมือนกับรอบที่แล้วแซงทำเป็นรับแล้วให้ฉันตัดสินใจผิดพลาดฉันต้อง ผมตามด้วยอีก2 นิ้ว ความคิดภายในของคนบางคนมันดังมากทีเดียว ผมนั่งอยู่ไกลขนาดนี้ แต่ผมยังได้ยินทุกอย่างชัดเจน ผมควรทำอย่างไรดี จริงๆแล้วเขามีไพ่อะไรอยู่ในมือ เป็นไพ่ตองหรือแค่รับ สีหน้าปัจจุบันของคุณเหมือนกับว่าคุณเขียนคำพูดเหล่านี้ทั้งหมดไว้บนใบหน้าของคุณเลย นี่ไม่ใช่เกมที่บ่อนพนันหลวงของคุณ ชอบเล่นมากที่สุดหรือไง ทุกอย่างไม่แน่นอน การแพ้หรือชนะขึ้นอยู่กับโชคชะตาโดยสิ้นเชิง ขณะนี้บนโต๊ะพนันมีนิ้วอยู่6 นิ้ว ถ้าคุณตาม The film was translated ผมจะเปิดไพ่ของคุณอย่างแน่นอน and narrated by M. ถ้าคุณแพ้คุณจะเสีย8 นิ้ว คุณเสียไปแล้ว2 นิ้ว รวมเป็น10 นิ้วพอดี คุณตัดสินใจได้หรือยัง ตามหรือหมอบ ผมฉันหมอ สรุปว่าคุณมีไพ่ตองคิง น่าเสียดายจริง
น่าเสียดายที่ไพ่ที่เล็กที่สุดของผมบนตัวนี้เอาชนะได้แค่ไพ่ตองเอสแต่เอาชนะไพ่ตองคิงของคุณไม่ได้ ด้วยไพ่ที่แย่ขนาดนั้นทำไมคุณถึงแสดงสีหน้าแบบนั้นออกมาผมฉันเห็นไพ่มือนี้มันเล็กเกินไปจริงๆมันเอาชนะได้แค่ไพ่ตองเอสเท่านั้นฉันคิดว่าพวกกำลังจะแพ้อีกครั้งผมขอโทษคุณ ถ้าคุณอยากจะโทษใครก็โทษตัวเองเถอะความหวาดระแวงของคุณรุนแรงเกินไปครั้งเดียวที่ผมชนะไพ่ในมือของคุณมันคือไพ่ตองแต่คุณกลับคิดว่าผมรับดังนั้นในรอบหน้าคุณต้องให้ความสำคัญกับจุดนี้ ในตอนนั้นคุณคิดจะใช้กลอุบายนี้แล้วเหรอ ถูกต้องผมจงใจให้ลูกชายของผมอยู่ข้างๆเพื่อให้คุณเห็นสีหน้าที่แตกต่างกันของเราเพื่อทำให้คุณสับสนทำให้คุณไม่สามารถคาดเดาได้ว่าพวกเรากำลังรับหรือมีไพ่ที่ชนะแน่นอน สมกับที่เป็นราชาแห่งนักพนันในตอนนั้นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการพนันหรือเทคนิคการต้มตุ๋นแม้แต่การยังรู้ธรรมชาติของมนุษย์ก็น่าทึ่ง ผมชนะคุณควรให้สิ่งที่ผมต้องการ อย่าเพิ่งรีบร้อนค่ะคุณหลิวการแสดงที่แท้จริงยังไม่เริ่มขึ้นเลย The film was translated and narrated by M Media. ห้ามใครขยับ พวกคุณถูกล้อมไว้แล้ว ผมคิดว่าผมคงจะต้องรออีกสักพักผมไม่คาดคิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนี้จะเคลื่อนไหวได้รวดเร็วขนาดนี้ คุณรู้มาตลอด ความชอบธรรมในตัวคุณนี้ไม่สามารถซ่อนเร้นได้ผมมองแป๊บเดียวก็รู้แล้ว นี่ผมบอกไปแล้วว่า การพนันผิดกฎหมาย การกักขังหน่วงเหนี่ยวและการทำร้ายร่างกายที่ผิดกฎหมาย ผมขอจับกุมพวกคุณอย่างเป็นทางการเดี๋ยวนี้ แกคอยดูนะ จนกว่าแกจะเน่าในคุก คุณควรจะพูดเรื่องนั้นกับเขา การพนันในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้เข้าร่วมหรือเจ้าภาพก็ไม่ใช่ผมเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์เท่านั้น คุณยังจะพยายามเถียงอีก ไม่ว่าจะเป็นภายใต้กฎหมายของตาเซียหรือของออสเตรเลียกฎหมายไวโดดก็ตามผมไม่ได้ละเมิดเลยแม้แต่ข้อเดียวอย่างมากที่สุดคุณก็ทำได้แค่ควบคุมตัวผมไว้เป็นเวลา24ชั่วโมงแล้วคุณก็ต้องปล่อยผมไป คุณกำลังฝันไป ผมเป็นพยานเห็นการเล่นพนันทั้งหมด คุณยังต้องการที่จะ ยิ่งไปกว่านั้นคุณยังมีเหตุผลที่คุณไม่สามารถจับกุมผมได้ ถ้าอย่างนั้นผมก็อยากจะฟัง คุณอาจจะมีเหตุผลอื่นได้อีก ผมต้องการเป็นพยานของรัฐ ผมจะทำหน้าที่เป็นสายลับให้คุณเพื่อต่อต้านบ่อนพนันหลวงช่วยคุณตามหาเจ้านายของผมการปฏิบัติการทั้งหมดของคุณผมจะให้ความร่วมมือกับ ตำรวจออสเตรเลียคุณยังมีบางอย่างที่ยังไม่ได้บอกผม ผมบอกคุณได้แค่ว่าเธอตายอย่างไรส่วนสาเหตุที่เธอต้องประสบกับอาชญากรรมนี้และใครเป็นคนทำคุณจะต้องรอจนกว่าจะได้พบกับเจ้านายของเราเพื่อหาลือ ผมรู้แล้ว แล้วคุณรู้อะไรล่ะ แค่บอกผมมา บาดเพลกระสุนปืน3 นัดไหล่ขวาขาซ้ายเอวซ้ายทำให้เธอเสียเลือดมากเกินไปนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นจากนั้นก็มีการถูกทุบตีด้วยไม้กระบองแขนขาทั้ง4ข้างหัก ได้แล้ว ผมจะทำให้พวกคุณทีละคน ต้องชดใช้ทั้งหมด ทุกความผิดมีผู้กระทำทุกหนี้สินมีลูกหนี้การตายของเธอไม่เกี่ยวข้องกับผมตอนนั้นผมเป็นแค่เด็กตัวเล่กกที่ใส่กางเกงผ่าเป้า ไม่ใช่แค่ผม และไม่ใช่แค่เสี่ยวอูตลอดหลายปีที่ผ่านมา คุณทำร้ายผู้คนไปกี่คนแล้วทำลายครอบครัวและทำให้เกิดความตาย คุณต้องถูกลงโทษ ใจเย็นไว้ อย่าให้เธอมีอิทธิพลต่อคุณ คุณหลิวเคยมีใครบอกคุณไหมว่า สายตาของคุณนั่นสายตาที่ดูเหมือนจะฆ่าคนได้นั่นดูเป็นลูกผู้ชายอย่างเหลือเชื่อ ผูกปาก ถอยไป ผมเปลี่ยนใจแล้ว
ผมต้องมีการพนันที่เหมาะสมกับคุณ ไม่สำคัญหรอก ไม่ว่าบ่อนพนันหลวงของคุณจะส่งคนมา ส่ง ผมจะกำจัดพวกคุณ ทีละคน ผมหวังว่าคุณจะไม่คืนค หน้าน้ำสากล ำ พูดตามตรง ตอนนี้ผมยังรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย ผมไม่อยากถามจริงๆ แต่ผมจำเป็นต้องถาม คุณต้องการเล่นอะไร สำหรับผมแล้ว สิ่งที่ผมเกลียดการพนันมากที่สุดคือเงิน การพนันด้วยชีวิตน่าสนใจกว่ามาก ทุกคนที่นี่ ต้องเคย กินอาหารว่างยามดึกมาบ้าง และเคยเล่นโป๊กเกอร์ลูกเต๋ามาบ้างแล้วใช่ไหม ลูกเต๋า5ลูกต่อคน การเรียกเดิมพันจะอิงตามจำนวนและแต้มหน้าลูกเต๋าตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีแต้ม5 3ลูกคุณเรียก3 5ในบรรดานั้น แต้มหนึ่งสามารถเป็นแต้มอะไรก็ได้ สิ่งนี้เรียกว่าการบินเมื่อมีคนเรียกแบบบริสุทธิ์ แต้มหนึ่งจะไม่สามารถเป็นแต้มอื่นได้ เว้นแต่คุณจะเพิ่มการเดิมพันเป็น2 เท่าและเรียกการบิน เมื่อมีคนเรียกการเดิมพันที่เป็นแต้มหนึ่งก็ไม่สามารถเป็นแต้มอื่นได้เช่นกัน มันง่ายมากใช่ไหมล่ะ คุณต้องการอะไรกันแน่ เกมของผม เรียกว่ารูเล็ตโกหก คุณเป็นคนบ้าจริง กฎกติกานั้นง่าย ในปืน มีกระสุน The เพียง film นัด was เดียว translated and Bird. narrated by M. หมายถึงยิง 1 นัด แยก หมายถึงยิง 2 นัด แยกกลับด้าน และอื่นๆ พวกคุณเข้าใจไหม ๆ 3 วันที่แล้ว กระสุน powder เป็นเรื่องที่หาได้ยากที่คุณจะคิดการพนันที่น่าสนุกขนาดนี้ได้ทำไมไม่ใช้กระสุนจริงล่ะ การจบมันด้วยกระสุนนัดเดียวทำให้ความสนุกทั้งหมดหายไป สีหน้าอันแปลกประหลาด ที่ผู้คนแสดงออกมา ภายใต้ความทรมานจากความกลัวและความเศร้า ก่อนที่จะมีการยิงกระสุน สีหน้าแปรกบทุกรูปแบบ นั่นคือสิ่งที่น่าเพลิดเพลินที่สุด สมกับเป็นลูกสาวที่ดีของฉันจริงๆเราจะดำเนินการตามที่คุณแนะนำจำไว้ อย่าทำให้ลูกเขาเละเทะเกินไปนักแทนพ่อของลูกยังต้องไปพูดคุยกับเขาอย่างเหมาะสม ครับ พ่อ อีกเรื่องหนึ่งสำหรับปืนกระบอกนี้ พวกคุณไม่จำเป็นต้องยิงมันด้วยตัวเอง คุณหมายความว่าอย่างไร ไม่ว่าใครจะแพ้ คนที่อยู่ทางซ้ายมือของทุกคน ผู้เล่นต้นน้ำมีหน้าที่รับผิดชอบในการยิง ผู้เล่นต้นน้ำทางซ้ายเหรอ นี่มันหมายความว่ายังไง มันมีจุดประสงค์อย่างแน่นอน ผู้เล่นปลายน้ำของบางคน คือพ่อแท้ๆของพวกเขาเอง ในขณะที่ผู้เล่นปลายน้ำของคนอื่น คือผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการปกป้องพวกเขา เจ้าหน้าที่ของรัฐ ผู้เล่นปลายน้ำของบางคน อยู่ในขอบเขตหน้าที่ของพวกเขาพลเมืองที่ต้องการการปกป้อง และบางคน ไม่มีแม้แต่ความกล้าที่จะฆ่า ในเมื่อพวกคุณทุกคนขึ้นเรือมาแล้ว ฉันรู้ว่าพวกคุณ มีความมุ่งมั่นนี้อย่างแน่นอน พวกคุณสามารถเหนี่ยวไกปืนใส่ตัวเองได้ แต่คนอื่นล่ะ นั่นไม่เป็นที่แน่นอน คุณยังไม่ได้บอกเลย ว่าตัดสินผู้ชนะและผู้แพ้กันอย่างไร เพราะเกมที่อันตรายถึงชีวิตเช่นนี้ทำไมเราต้องเล่นกับเธอด้วย เธอตกลงตามเงื่อนไขของเรา เราก็ต้องตกลงตามเงื่อนไขของเธอด้วยเป็นธรรมดา การแพ้ชนะเป็นเรื่องง่าย ปืนลั่น ถูกกำจัด ถ้าพวกคุณทุกคนถูกกำจัด ฉันชนะ ถ้าฉันเป็นคนเดียวที่ถูกกำจัด แน่นอนว่าฉันแพ้ ทำไมคุณไม่กำจัดพวกเราให้หมดตอนนี้เลยล่ะ การเล่นเกมพวกนี้มันเป็นทักษะแบบไหนกันคุณคิดว่าการทรมานคนอื่นเป็นเรื่องสนุกใช่ไหม อย่าตื่นตระหนก เล่นไปตามกฎปกติ ฉันมีวิธีจัดการกับเธอ ในเมื่อเป็นเช่นนั้น อย่ามัวเสียเวลาอีกเลย มาเริ่มกันทันที
กรุณาเขย่าลูกเต๋าของพวกคุณ มีคนอยู่5 คน นั่นหมายถึง6ที่ไม่ใช่7ไว้ ฉันจะเรียกก่อน1 คุณไม่ได้ดูแม้แต่ลูกเต๋าของคุณ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะเพิ่มอีก1 อย่า ท้า อะไรนะ คุณ ฉันขอท้าคุณ หลิวเวินเจีย คุณจะรับคำท้าหรือไม่ ถ้าคุณรับคำท้า นั่นหมายถึง2 นัด ถ้าคุณไม่รับคำท้านั่นหมายถึง1 นัด คุณจะรับคำท้าไหม ผม ฉันจะรับกระสุนแทนเขาเอง คุณหลิว ฉันใช้ความพยายามอย่างมาก ในการรวบรวมพวกคุณทุกคนมาที่นี่ นี่ไม่ใช่สำหรับคุณคนเดียว ที่จะต้องแบกรับภาระ ฉันยอมรับ ฉันมีแค่ลูกเดียวบัดเลย ฉันก็มีแค่1 เดียวเช่นกัน 4 พอดี ถ้าอย่างนั้นการแพ้หรือชนะของคุณ ขึ้นอยู่กับว่าลุงที่ดีของคุณ จะให้เกียรติคุณหรือไม่ ไม่จะพูดลุงไม่มีอะไรเฉลยฉันเปิดไม่ได้ลุงเฉลยไม่มีอะไร ไม่มีแม้แต่1 เดียว วันเทียคุณอาแกนุขอโทษ ไม่มีอะไร มันแค่2 นาทีเท่านั้นลงมือเลยไม่นาน นั่นมันตลกมากอ The สีหน้า film ของ was พวกคุณเมื่อครู่นี้ translated and ตลกไปหมดเลย narrated by M Media. หลิวเวินเจียรอบหน้าคุณเรียกก่อน คุณหลิวคิดอย่างไรบ้าง การพนันรอบนี้ที่ฉันจัดเตรียมไว้ คุณพอใจไหม หวนเจีย ถ้าแกแค่ซื่อสัตย์เรียกตามจำนวน 2 นัดนั้น ฉันจะช่วยจัดการเรื่องนั้นให้แกอย่างแน่นอน แม้ว่าคุณจะได้ยินเสียงลูกเต๋า แม้ว่าทักษะการโกงของคุณจะยอดเยี่ยม นั่นใช้ได้แค่กับตัวคุณเองเท่านั้น สมาชิกในครอบครัวและเพื่อนนนของคุณเหล่านี้ คุณแน่ใจหรือว่าจะปกป้องพวกเขาได้ ในเมื่อฉันกล้ารับคำท้าพนันของคุณ ฉันก็มีความสามารถที่จะปกป้องทุกคนได้ เมื่อกี้เป็นแค่อุบัติเหตุ ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่คุณพูด เป็นความจริง แต่ก่อนหน้านั้น คุณต้องเกลี้ยกล่อมเขาให้ได้ก่อน อย่าเพิ่งฉันยังสนุกไม่พอเลย แต่เขากลับกลัวจนตายไปเสียแล้ว ไม่ ฉันคิดออกแล้วความตายไม่มีอะไรน่ากลัวแม้ว่าฉันจะตาย ฉันจะไม่ยอมให้แกได้สมหวัง หลิวเหวินเจีย ถ้าแกเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรก มันจะไม่ดีกว่าหรือ บางทีฉัน อาจจะหลงรักแกจอลิงลิงก็ได้ 6-7 ลูก 6-7 ลูก บริสุทธิ์ คุณมันบ้าไปแล้ว 6-1 ยังไม่พอในรอบที่แล้ว แล้วรอบนี้คุณกล้าเรียก 7-6 บริสุทธิ์ ฉันเรียกเพื่อให้คุณได้ยิน คุณจะไม่เรียกหรือ ในเมื่อคุณหลิวได้พูดมามากขนาดนี้ ถ้าฉันไม่ทา มันจะไม่ทำให้เสียบรรยากาศหรือ ท้ากลับ คุณยอมรับไหม แน่นอนว่าผมรับคำท้า ไม่จำเป็นต้องเปิด 6-5 ลูกยัดซี่ ตามกฎของรูเล็ตร้อนคุณโกหก มันนับเป็น7
ฉันคนเดียวก็พอ คุณหลิว ฉันรู้ว่าตอนนี้คุณอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาล แต่การเริ่ม ใช้กลอุบาย มันไม่ เร็วเกินไปหน่อยหรือ ถ้าฉันไม่ลงมือตอนนี้ พวกเราทุกคนจะต้องตายด้วยน้ำมือของคุณ คุณเรียกสิ่งนี้ว่า เร็วเกินไปหรือ ไม่แน่นอน คุณหลิว ฉันชื่นชมความเด็ดขาดของคุณอย่างมาก แต่พี่เขยของคุณ ฉันเกรงว่าจะไม่มีความกล้าหาญแบบคุณ ยิง3 นัดติดต่อกัน คุณหลินเชิญลงมือ คุณขี้ขลาดขนาดนี้เลยหรือ เมื่อครู่นี้ฉันเกือบจะฆ่าหลานชายของคุณด้วยตัวเองแล้ว โอกาสที่จะได้แก้แค้นอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว แต่คุณกลับไม่มีแม้แต่ความกล้าที่จะยิง ไม่มีเลยแม้แต่น้อย ให้ฉันบอกคุณ ว่าความกล้าหาญที่แท้จริงคืออะไร ความกล้าหาญคือการคงความสงบไว้ แม้ว่าภูเขาไทยจะถล่มลงตรงหน้า The คุณ film was translated and narrated by M Media. ความกล้าหาญคือการรักษาความสง่างามอย่างสมบูรณ์ เมื่อเผชิญหน้ากับความกดดัน นี่แหละ คือสิ่งที่ผมเรียกว่าความกล้าหาญเป็นไงบ้างล่ะ สนุกใช่ไหมล่ะ หลิวเฉียนพูดไม่ผิด คุณเป็นคนบ้าบริสุทธิ์จริง คุณไม่รู้หรอกว่าผมเติบโตมาในสภาพแวดล้อมแบบไหน แน่นอนว่าคุณย่อมไม่เข้าใจผม เราต่างก็มีแซ่ลีเหมือนกัน แต่ช่วงวัยเด็กของเรา2 คน แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว รอบนี้ผมขอเรียก6 แต้ม 6 บริสุทธิ์ ถ้าฉันจำไม่ผิด ผู้เรียกคุณคอนารีเพียวฉันแค่ต้องรีบเพิ่มเป็น2 เท่าเพื่อให้มันกลับไปเป็นเลขอะไรก็ได้ใช่ไหม ถูกต้อง ถ้าอย่างนั้นฉันเรียก62 ลูก 63 ลูก พวก หลิวเวินเจีย ผมดีใจที่คุณสามารถทำตัวให้แข็งกร้าวขึ้นได้บ้างในวันนี้ แต่คุณมักจะทำดีแต่กลับทำให้เรื่องยุ่งเหยิงเสมอ ท้าทายทั้ง2 ฝ่าย ด้วยเหตุผลอะไร คุณเรียกเพียว6ฉันเรียกเพียว6ทั้งคุณและฉันต่างก็มีเลข6ทำไมคุณถึงท้าทายทั้ง2 ฝ่าย ใครบอกคุณว่าผมมี6 แต้ม ๆ คุณเรียกหลอก นั่นเป็นการละเมิดกฎ และใครบอกคุณว่า ผมเรียกหลอก คุณหลิว การฟังเสียงลูกเต๋าเป็นเรื่องที่ง่ายดายสำหรับคุณ ผมคาดว่าจำนวนลูกเต๋าของผม น่าจะชัดเจนที่สุดสำหรับคุณ ผมเรียกหลอกหรือเปล่า ยังมี6 อีก 1 ลูก ที่ไม่นับเป็นการเรียกเท็จ คุณรู้ไหมว่าทำไม ทันทีที่คุณประกาศเรียก พ่อของคุณถึงได้รีบเพิ่มจำนวนไป1 ผม เขารู้จำนวนลูกเต๋าของทุกคนที่นี่ ดังนั้น เขารู้ว่า6 แต้มจะไม่มีทางถึง12อย่างแน่นอน เขารู้ว่าผมจะต้องท้าทายอย่างแน่นอน นั่นคือเหตุผลที่เขารีบเพิ่มจำนวนไป1 ทันที เขาต้องการดึงความสนใจมาที่ตัวเขาเอง แต่แม้แต่เขาก็คาดไม่ถึง ว่าผมจะท้าทายทั้ง2 ฝ่ายใช่ไหมล่ะ ความสนใจนี้เขาหยุดมันไม่ได้หรอกแม้เขาจะพยายามก็ตาม พอได้แล้ว เราไม่อยู่ภายใต้กฎนั้น ไม่มีปัญหา นั้นก็ยิง1 นัด รอเดี๋ยว ฉันจะรับกระสุนนัดนี้แทนหวนเจีย สาพ่อลูกเผชิญหน้ากับปืน เป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุด มาเลย หวนเจีย ยกปืนขึ้น พวก ยกปืนขึ้น
อย่าร้องให้ลูก พ่อผิดไปแล้ว พ่อไม่ควรยึดติดกับความแค้นเรื่องการตายของแม่เจ้าเมื่อหลายปีก่อน โดยดึงเจ้าและอาของเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ พวกอย่าพูดแบบนั้น พวกเราผิดไปแล้ว พวกผมขอโทษคุณ พ่อผิดไปแล้ว พ่อไม่ควรปล่อยให้เจ้าเผชิญหน้ากับเรื่องนี้ ลูก สัญญากับพ่อสิว่าในอนาคตจะไม่เล่นการพนันอีก พวก หวนเจี๋ยยกปืนขึ้น ยกมันขึ้น ช่างเป็นความรักของพ่อที่ยิ่งใหญ่เสียจริง หลิวเวินเจีย ผมอิจฉาคุณจริง ๆ ที่มีพ่อที่ดีเช่นนี้ แต่พ่อที่ดีเช่นนี้กำลังจะตายด้วยมือของคุณเอง หลิวเวินเจีย น่าเสียดายจริง ทุกฝ่ายซะ เหวินเจียกระสุนโอกาสที่ปืนจะลั่นมีแค่1 ใน 6พ่อของคุณยังมีโอกาส ยิง ๆ 1 ใน 6 หลิวเวินเจีย คุณมีโอกาส1 ใน 6 ที่จะลงมือฆ่าพ่อด้วยตัวเอง แต่อย่ากลัวไปเลย ที่นี่คือเขตน่านน้ำสากล แม้ว่าปืนจะลั่น คุณก็ไม่ต้องติดคุกหรอก The film was translated and narrated by Ying. M Media. ห้ามใครขยับ ตอนที่ผมกำลังสนุก ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้มายุ่งกับผม นี่มันน่าตื่นเต้นเกินไปแล้ว นี่มันสนุกเกินไปแล้ว น้ำผู้อินบ้าแกกล้าปล่อยฉันไปไหม คุณหลินทำใจให้สบาย คุณยังไม่ได้ออกจากเกม จะมีโอกาสมากไหมคุณได้เอาคืนผม ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบในตอนนี้ ผมจะขอย้ำอีกครั้ง ในระหว่างการเล่นพนัน ห้ามใครมาทำให้เรื่องยุ่งเหยิงสำหรับผม มิฉะนั้น ผมจะประหารชีวิตพวกเขาก่อนกำหนด เข้าใจไหม เข้าใจแล้ว นั่นก็ดำเนินการต่อ รอเดี๋ยว เมื่อกี้ปืนได้ยิงไปแล้วหวนเจี๋ยควรถูกตัดออกจากเกม คุณหลิว คุณรู้วิธีหาช่องโหว่จริง กฎข้อนี้ คุณเป็นคนพูดเองเมื่อกี้ คุณคงไม่คืนคำหรอกนะ ๆ ไม่ใช่แน่นอน ผมแค่คิดว่ามันน่าเสียดายไปหน่อย เชิญดำเนินการต่อ ดีล่ะแบบนี้ เรื่องกระสุนเปล่า จะไม่ถูกเปิดเผย และช่วยให้ผมไม่ต้องลำบากในการสร้างเหตุผล อ้างว่ากระสุนมีตำหนิ เกมยังคงดำเนินต่อไปได้ ดำเนินการต่อ ตอนนี้เหลือเราแค่4 คน นั่นหมายความว่า มีลูกเต๋าอยู่20 ลูก นั้นผมขอเรียก6 5 แต้ม 6 ฟลาย เสียงปืนเมื่อครู่นี้ ดังอยู่ข้างหูของคุณหลิวพอดี คาดว่าตอนนี้คุณหลิวกำลังประสบภาวะหูอื้ออย่างรุนแรง เขาจะไม่สามารถแยกแยะ เสียงลูกเต๋าของเราได้ในชั่วขณะหนึ่ง มีบางอย่างผิดปกติ เสียงปืนเมื่อกี้ ไม่เหมือนกระสุนจริง นี่ไม่ใช่จังหวะที่บ่อนพนันหลวงของคุณชื่นชอบที่สุดหรอกหรือ การแพ้หรือชนะ ขึ้นอยู่กับโชคชะตาโดยสิ้นเชิง เมื่อได้ยินในของคุณหลิว เขามีเจตนาที่จะท้าทายการเรียกของผม ท้าทายกับ ผมเรียกฟลาย ซึ่งนับเป็นแต้ม 5 ด้วย ลูกเต๋า6 ใน 20 ลูก ฉันไม่เชื่อ โช
คของฉันมันแย่ขนาดนี้เลยเหรอ แม้จะเป็นการทอยเพียงครั้งเดียว ฉันก็ยังเต็มใจที่จะเดิมพันกับคุณหลิว เพื่อลองเสี่ยงดู งั้นคุณก็พนันผิด ฉันมีสเตรทตามกฎแล้ว แต้มของฉันไม่นับเลย ฉันมัวแต่หลงระเริง ฉันลืมไปเสียสนิท The film was จุดที่สำคัญที่สุด translated and narrated แม้ว่า by คุณหลิวจะมีอาการ Amnesia. หูอื้อ และไม่ได้ยินเสียงแต้มลูกเต๋า เทคนิคการเขย่าลูกเต๋าของเขาก็ยังคงอยู่ รอบนี้ โชคไม่ได้อยู่ข้างคุณ ฉันมีแค่ 15 อย่าขยับ ฉันไม่คาดคิดว่าโชคของฉัน จะแย่ขนาดนี้จริงๆ ลูกเต๋า20 ลูก แม้แต่แต้มหนึ่งก็นับเป็นแต้ม5ทว่า ฉันรวบรวมแต้ม5ได้เพียง5แต้มเท่านั้น ฉันยอมรับการยิง3 ครั้งก่อนหน้านี้ แต่โดยส่วนตัวแล้วฉันเกลียดที่สุดก็คือ คนที่ไม่ทำตามกฎ ดังนั้นสำหรับการยิงครั้งสุดท้าย ฉันต้องสะสางเรื่องนี้ ลง หยุดเถียง ฉันไม่ได้ยิงเขา พี่เขยของคุณ เป็นลมเพราะความกลัว ในเมื่อคุณหลิน เป็นลมไปแล้ว ก็เหลือแค่พวกเรา3 คน ให้เกมดำเนินต่อไป คุณที่แอบทำอะไรลันบบล่อๆ คุณกำลังคิดอะไรอยู่ ถ้าฉันเดาไม่ผิด ปืนของคุณบรรจุกระสุนเปล่า ระหว่างนัดแรก ฉันคิดว่าฉันอยู่ใกล้เกินไปและได้ยินผิด จนกระทั่ง2 นัดสุดท้ายของคุณ ฉันถึงยืนยันได้ทั้งหมด รวมทั้งหมด3 ครั้ง มีแต่เสียงปืนลั่นเท่านั้น ไม่มี เสียงอะไรเลย ที่ถูกกระสุนปืนกระทบ กระสุนทั้งหมดของคุณ เป็นกระสุนเปล่า 2 ครั้งติดต่อกัน คุณยิง3 นัดต่อเนื่อง บนใบหน้าของคุณไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์เลย ดังนั้นตลอดมา คุณกำลังโกง คำว่าโกง มันดูรุนแรงไปหน่อยไหม ฉันชอบคำที่พวกคุณใช้มากกว่า พวกนักต้มตุ๋นมืออาชีพ นี่เรียกว่ากลอุบาย งั้นนี่ก็นับว่า ถูกจับได้ว่าโกงใช่ไหม ตามกฎของบ่อนพนันหลวงของคุณ ควรทำอย่างไร แน่นอนฉันสามารถเปลี่ยนกลับไปใช้กระสุนจริงได้ แต่คุณกล้าไหม เมื่อกี้ฉันคิดว่า มันเป็นกระสุนจริง คุณเห็นฉันสถานไหม อย่าตกหลุมพรางของเธอ แค่ใช้กระสุนเปล่าต่อไป ด้วยวิธีนี้แม้ว่าปืนจะลั่น คุณก็แค่ถูกคัดออก คุณจะไม่เสียชีวิต เชื่อฉันสิ ตอนนี้เธอชนะไม่ได้แล้ว คุณหลิวท่าทางที่มั่นใจฉันหนีช่างหน้าหลงไหลจริงๆ ถ้าอย่างนั้นตามที่คุณต้องการ เราจะใช้กระสุนจริงสำหรับ1 รอบ เอาล่ะ ฉันจะเรียกก่อน ลูกเต๋า15 ลูกในบรรดาผู้เล่น3 คน ฉันเรียก 6-7 ลูก 76 ถ้าอย่างนั้น ฉันจะเพิ่มอีก ฉันรู้ว่าคุณก็ได้ยินเสียงลูกเต๋าด้วย คะแนนของทุกคนที่นี่ ชัดเจนสำหรับคุณอย่างสมบูรณ์ แล้วไงล่ะ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องแพ้อย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะเปิดเผยมัน หรือเรียกคะแนนอื่นออกมา คุณก็แพ้อยู่ดี เมื่อเทียบทักษะการพนัน คุณไม่มีทางเอาชนะฉันได้ แม้ว่าการพนันนี้จะดำเนินต่อไป คุณก็ไม่สามารถชนะได้อีกแล้ว ฉันโง่เขลาเกินไป ฉันไม่รู้จักประมาณตน แต่การได้พ่ายแพ้ต่อคุณหลิว ฉันรู้สึกเป็นเกียรติ ฉันยอมรับความพ่ายแพ้ อย่างที่คุณหลิวพูดไว้ ฉันไม่มีโอกาสที่จะชนะอีกต่อไปแล้ว เชิญยิงได้เลย คำถามสุดท้าย เชิญถาม หวนเจียพูดว่า คุณกำลังตั้งท้องลูกของเขา นี่เป็นเรื่องจริงหรือเท็จ มันเป็นความจริง เอาล่ะ ฉ
ฉันรู้แล้ว เพราะ ปืนถูกยิง คุณออกไปได้ เพื่อลูกชายของฉัน ฉันสามารถปล่อยวางทุกสิ่งได้ เรื่องระหว่างพวกคุณ2 คน จัดการกันเองเถอะ เซียวชินรอฉันด้วยพ่อโกหกผมมากมายแต่สิ่งเดียวที่ผมหวังมากที่สุดคือการโกหกพ่อกลับไม่ได้โกหกผม หลิวเวินเจีย ฉันอิจฉาคุณจริงๆ ที่มีพ่อที่ดีเช่นนี้ สายตาของพวกเขามันแตกมาใช่มันเหมือนกับการมองดูสัตว์ต่างๆในสวนสัตว์มะเร็งแต่พวกเราไม่ได้ดูเหมือนแบบนั้นนี่ ผู้ชมทั้งหมดที่อยู่ณที่นี้ล้วนมาจากทั่วโลก เป็นมหาเศรษฐีระดับสูง ชี้ไปที่ใครก็ได้ในหมู่พวกเขา แล้วคุณจะสามารถในรายชื่อฟอร์บพบชื่อของพวกเขาได้ ไม่น่าแปลกใจเลย คนรวยส่วนใหญ่ชอบแสวงหาความตื่นเต้น อย่าลืม สิ่งที่คุณสัญญากับเราไว้ ไม่ต้องกังวล ฉันจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แค่รอสัญญาณจากฉัน ลีฮาวหลินพ่อของลีอวีลีฮาวหลิน เป็นคุณเอง จะให้เขาเราไม่ได้เจอกันนานมากแล้วเกือบจะ20 ปีแล้วมั้ง คุณกล้ามาก เรื่องที่คุณฆ่าสิทธิพี่ของฉันเมื่อตอนนั้น ฉันยังไม่ได้สสางบัญชีกับคุณเลย แต่คุณกลับ กล้ามาปรากฏตัวต่อหน้าฉัน คุณชอบล้อเล่นจริงๆคุณตั้งหากที่มาแต่หาฉันกลายเป็นว่าฉันมาปรากฏตัวต่อหน้าคุณได้ยังไง เมื่อกี้คุณหมายความว่าอย่างไง คุณไม่เคยอยากรู้หรือว่าใครฆ่าภรรยาของคุณแค่ถามฉันสิพ่ออย่าใจร้อนอย่าใจร้อนเป็นเรื่องยากที่สหาย The เก่า film จะได้ was กลับมารวมตัวกัน translated ดูเหมือนว่า and คุณจะตื่นเต้นมาก narrated เลย by M Media. การตายของภรรยาฉัน คุณเป็นคนท ใช่ก็ไม่เชิงลูกสาวที่รักของฉันลูกอธิบายให้เขาฟังหน่อยสิ ฉันได้บอกคุณหลิวไปแล้ว เกี่ยวกับเรื่องนี้ ปีนั้นคนที่ฆ่าคุณนายหลินอู่ในตอนนั้นมี3 คน และพ่อของฉัน เป็นเพียงคนเดียวที่ยิงปืน เพราะคุณกำลังบอกว่าพ่อของคุณคือผู้บงการของรอยันแกมเบอร์เดนกันหรือเมื่อก่อนเขาเป็นคนฆ่าแม่ของฉันนี่คงจะเป็นลูกเคยที่ดีของฉันฉันชื่อลีฮาวลินอย่าทำตัวเป็นคนแปลกหน้าเลยบริฉันว่าพอก็พอแล้วฉันมีพ่อเพียงคนเดียวคนหนุ่มสาวสมัยนี้ทำไร้หัวใจและอกเป็นอยู่จริงๆแกทำให้ลูกสาวฉันท้องและตอนนี้แกอยากจะปฏิเสธความรับผิดชอบหรือฉันไม่ยอมรอลิวเขาคุณจะไม่พูดอะไรหน่อยหรือตอนนี้เราเป็นญาติกันแล้วนะ ำพอได้แล้วคุณไม่จำเป็นต้องพยายามเข้ามาตีสนิทกับฉัน ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณหายตัวไป เป็นเวลาหลายปี และเข้าร่วมบ่อนพนันหลวงจริงๆ และไต่เต้ามาถึงตำแหน่งปัจจุบันของคุณ แกซ่อนตัวได้ดีมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ถ้าฉันไม่ได้ไต่เต้ามาถึงตำแหน่งนี้ ฉันจะลากแกออกมาได้ยังไง คุณต้องการอะไรกันแน่ มันไม่ชัดเจนหรือฉันเรียกเพื่อน2-3 คนให้กลับมารวมตัวกัน มันก็แค่การแสดงสำหรับทุกคนที่อยู่ที่นี่ บอกฉันมา คุณอยากจะเล่นแบบไหน อย่าเพิ่งรีบร้อน ที่นั่งว่างเปล่าเหล่านี้
คุณเห็นมันใช่ไหมคุณไม่สงสัยหรือว่าพวกเขาเป็นของใคร ไม่สนใจ คุณนี่ช่างน่าเบื่อจริงๆเรียกพวกเขาทั้งหมดมาที่นี่สิลิวเขากว่า20 ปีตั้งแต่เราพบกันครั้งล่าสุดเห็นพวกเราคุณจะไม่ทักทายหน่อยหรือ เจ้าเทียนซานเพื่อนเก่าของหลิวเฉียน คุณมาที่นี่ทำไม อย่าโทษฉันเลยฉันก็เหมือนกับคุณฉันก็ถูกบังคับให้ขึ้นมาบนเรือลำนี้ฉันถูกใส่ร้าย ซุนเย่เว่เพื่อนเก่าของหลิวเฉียน ฉันทำงานอยู่ต่างประเทศมาตลอดใครจะรู้ว่าฉันจะถูกจับได้ที่นี่และถูกลากขึ้นมาบนเรือโดยตรง ก็ได้ ฉันดึงพวกคุณทุกคนเข้ามาในเรื่องนี้ ถูกลากเข้ามาในเรื่องนี้หรอการพูดแบบนั้นตอนนี้อาจจะเร็วไปหน่อยเป็นเรื่องยากที่สหายเขาจะได้กลับมารวมตัวกันมาเล่นอะไรที่สนุกกันเถอะบุญไฟเป็นยังไง เร็วเกินไปหรือ ประโยคนั้นหมายความว่าอย่างไร ตามความหมายตรงตัวเลยสามคนที่ฆ่าภรรยาของคุณเมื่อตอนนั้นฉันเป็นคนยิงปืนลองเดาสิใครเป็นคนบีบกระบอกใครเป็นคนถือมีดใจเย็นพวกใจเย็นไว้พวกกับดันเขาจงใจทำใจเย็นไว้แกก็รู้ว่าฉันเป็นคนยังไงแกเอาตาข้างหนึ่งของฉันไปไม่มีทางที่ฉันจะไว้แกเป็นยังไง เจ้าเทียนซาน เมื่อตอนนั้นฉันแค่อยากได้ตาข้างหนึ่งของคุณ เพื่อให้คุณเลิกเล่นบาสเกตบอล นั่นคือการปกป้องคุณ ถ้าไม่ใช่เพราะฉัน ตอนนี้คุณคงตาบอดไปแล้ว แล้วคุณล่ะ ตอนที่ฉันอยู่ที่คาสิโน ฉันช่วยชีวิตคุณไว้ นี่คือวิธีที่คุณตอบแทนฉันหรือ ฉันขอให้แกช่วยฉันรู้ฉันวางแผนไว้แล้วที่จะยอมแพ้โดยตั้งใจเพื่อช่วยน้องสาวของฉันแต่แกก็ต้องเข้ามาแทรกแซงเว้นพวกชอบทำดีเกินเหตุน้องสาวของฉันตอนนั้นถูกพวกข้ามนุษย์จับตัวไปและเหลือไว้เพียงแค่ร่างที่ว่างเปล่าแกคิดว่าฉันจะขอบคุณแกหรอ แล้วทำไมคุณไม่พูดอะไรเลย ฉันเป็นคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนนั้นเราพูดถึงคนละภาษาแกเห็นฉันเป็นแค่นักพนันที่สิ้นหวังฉันอยากกลับไปแต่แกกลับซ้อมฉันจนบอบช้ำไปหมดแกเคยให้โอกาสฉันบ้างไหมถูกต้องทีนี้แหละน่าสนใจเราต้องการความอาฆาตแค้นแบบนี้การพนันครั้งนี้ถึงจะน่าตื่นเต้น ดี ฉันก็แค่คนดีที่ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่น ฉันจะเดิมพันชีวิตของฉันกับคุณ นั่นแหละคือประโยคที่ฉันรอคอยในเมื่อเราต้องการให้เกมนี้เป็นงานฉลองมันก็ต้องดูและเข้มข้นคุณรู้ไหมว่าคนเราต้องเสียเลือดไปเท่าไหร่ถึงจะตายลูกเคยที่ดีของฉันได้ยินมาว่าคุณเรียนแพทย์ทำไมคุณไม่บอกเราล่ะหากร่างกายมนุษย์สูญเสียเลือดเกินกว่า 20% ซึ่งก็คือ 1,000 มิลลิลิตรจะนำไปสู่อาการช็อก 30% 1,500 มิลลิลิตรจะเป็นอันตรายถึงชีวิต 40% หรือมากกว่า 2,000 มิลลิลิตรจะส่งผลให้เสียชีวิตกันแน่นอนถ้าอย่างนั้นสำหรับพวกเราไม่กี่คนให้แต่ละคนใช้เหลือ 2,000 มิลลิลิตรเป็นเงินเดิมพันจะเดิมพัน 100 มิลลิลิตรถ้าคุณแพ้เราจะดูดมันออกมาถ้าคุณชนะเราก็จะส่งมันกลับเข้าไปใครก็ตามที่แพ้ก็ได้สนุกใช่ไหมล่ะ ฉันไม่ว่าอะไร ฉันจะเล่นกับคุณ ดียอดเยี่ยมฉันเกือบลืมไป
มาตรการต่อต้านการคงที่บอนพันธุ์หลวงของเราชื่นชอบคุณเห็นกองที่อยู่ข้างๆคุณไหมนี่คือเทคโนโลยีขั้นสูงตราบใดที่คงมีตัดสินว่ามีคนในที่นี้คงได้สำเร็จยกเว้นคนที่ถูกจับได้กองของคนอื่นๆจะปลดล็อกโดยอัตโนมัตินี่กฎอีก2 ข้อในปืนทุกกระบอกมีกระสุนเพียงนัดเดียวกระสุนนัดนี้ใช้ได้กับคนที่ถูกจับได้ว่าคุมเท่านั้นคุณหมายความว่ายังไงเพราะหมายนั้นแน่มากหมายความว่าถ้าเขาจับได้ว่าคุมโคชักปืนออกมาเพื่อใช้ต่อคุณแต่ต้องการฆ่าฉันแทนจับได้ว่าฉัน The คง film was translated and narrated One by picture. Amnesia. แล้วถ้าฉันยืนกรานที่จะฆ่าคุณล่ะ ถ้าอย่างนั้นเขาขึ้นอยู่กับว่าคนเร็วกว่าหรือพวกเขาเร็วกว่าเมื่อปืนของฉันเหล่านี้ถูกจ้างมาด้วยค่าใช้จ่ายมหาศาลและได้รับการฝึกฝนมาแล้วทำไมถึงมีกระสุนแค่นัดเดียวทำไมถึงเป็นเช่นนั้นทุกคนที่อยู่ในที่นี้มีโอกาสรีบจับโกงได้เพียงครั้งเดียวถ้าเรารีบจับโกงได้แค่ครั้งเดียวเราก็ต้องพิจารณาให้ดีโอกาสนี้จะต้องใช้กับใครถูกต้องกดง่ายๆแค่นั้นเองมาเริ่มกันเถอะ เริ่ม ฉันจะเป็นเจ้ามือในมือแรกหลังจากแจกไปสำหรับยูเสร็จก็จะเป็นตาของเจ้ามือคนต่อไปนั่นก็คือเราจะสลับกันหลังจากถ่ายไป2 รอบผู้เล่นคนต่อไปพูด100 มิลลิลิตร 200ไม่มีบูนหมอบอ ดูเหมือนว่าไพ่จะไม่ค่อยดีนะถ้าอย่างนั้นฉันขอเพิ่มเป็น2 เท่าฉันเดิมพัน400 มิลลิลิตรบุญนายไพ่นั้นไม่พอใช่ไหมบุญนายเขายังเอาชนะคุณเจ้ามือไม่ได้ไม่มีทางเลือกโชคดีรอบแรกเขาเป็นฟูบูเลยให้ตายสินี้มันโชคร้ายจริงๆดูเหมือนว่าจะไม่น่ากลัวอีกต่อไปแล้วนี่ว่าฉันไม่หมุนและถ้าฉันก็ไม่พร่ำตามน้ำหนักตัวของคุณหากคุณซีเล็ตเพิ่มอีก200 มิลลิลิตรในการเล่นครั้งต่อไปคุณจะเริ่มรู้สึกปิงเบศีรษะและอัตราการเต้นของหัวใจจะเร็วขึ้นฉันได้ยินมาว่าคุณถูกบังคับให้เปิดเผยตัวตนเพราะลูกชายโง่ๆคนนี้คุณถูกใส่ร้ายจริงๆ ลีฮาวลินพาคุณกลับมาเพียงเพื่อบังคับให้ฉันเข้าร่วมการพนันที่อันตรายถึงชีวิตนี้นั่นแหละที่ฉันเรียกว่าการถูกใส่ร้ายฟุนบูน โชคของวันนี้ค่อนข้างแย่วัวเก้าในพวกแกใครยังมีวัวเต็มอยู่บ้านนี่มันจะจบลงเมื่อไรกันแน่แกคงไม่ควบคุมไพ่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยแกกำหนดไว้แล้วว่าพวกเราไม่กล้าที่จะเปิดโปงเรื่องเป็นอย่างนั้นหรือแน่นอนอยู่แล้วฉันรู้ว่าแกกับซุนเย่ไอ้หมอนี่ต้องการคาลิวเชียนมากที่สุดถ้าแกเปิดโปงเรื่องแกจะต้องกล่าวหาแค่กับคนเดียวเท่านั้นดังนั้นแกจึงวางแผนที่จะชนะต่อไปเรื่อยๆแบบนี้จนกว่าพวกเราจะเสียเลือดมากเกินไปจนมันลงและตาทำและไม่สามารถโกงได้อีกต่อไปใช่ไหมถูกต้องฉันจะใช้พวกแก2 คนเพื่อยับยั้งเขาทำให้เขาไม่กล้าโกงได้ง่ายในโลกนี้นอกจากฉันและภรรยาผู้ล่วงลับของฉันพวกคุณ3 คนคือคนที่เข้าใจวิธีการโกงของฉันได้ดีที่สุดจริงๆแล้วแกรู้ไหมว่าทำไมเมื่อก่อนฉันถึงอยากจะฆ่าแกภรรยาของฉันหรือ
เมื่อก่อนฉันวางกับดักให้เธอเพื่อพนันชีวิตของเธอแข่งกับชีวิตของฉันเพื่อชนะแล้วทำไมคุณถึงเธอชนะฉันแต่เธอกลับแสดงความเมตตาอย่างมากและปล่อยฉันไปเธอไม่ได้เอามันเดิน The ผ่าน film ไปด้วย was ซ้ำแม้แต่ translated สตังค์เดียว and เธอ narrated แค่ by หันหลังแล้วเดินจากไป Media. ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าทำไม เธอต้องใจดูถูกฉันคือราชาแห่งนักพนันแห่งหวานเต้าหนึ่งในนักโกลที่เก่งที่สุดฉันแพ้พนันที่เดิมพันด้วยชีวิตและเธอกลับปฏิบัติต่อฉันเหมือนสุนัขแล้วปล่อยฉันไปนั่นคือแม่ของฉันไว้ชีวิตคุณไม่เพียงแต่ไม่สนิทบุญคุณแต่ยังตอบแทนความเมตตาด้วยความอาฆาตให้สัตว์เลวทั้งแกและลูกสาวของแกเป็นผู้บ้าคลั่งแกมองอะไรอยู่ฉันกำลังพูดถึงแกอยู่ให้สัตว์เลวตัวหน่อยนอกจากการพนันแล้วฉันสามารถละทิ้งสิ่งอื่นได้ทุกอย่างสิ่งใดก็ตามที่ถูกวางลงบนโต๊ะพนันไม่มีใครควรคิดที่จะคืนมันให้กับฉันดังนั้นภรรยาของแกสมควรตายแล้ว คุณพูดเรื่องไร้สาระเสร็จหรือยัง ขออภัยฉันตื่นเต้นไปหน่อยฉันทำตัวหน้าขายหน้า จริงๆ แล้วการคำนวณของคุณยอดเยี่ยมมาก การใช้คนสองคนนี้มาควบคุมฉัน อาจกล่าวได้ว่ารอบนี้ คุณรับประกันว่าจะชนะ แปลกจริงการทุกแทนชมเชยฉันกลับไม่รู้สึกตื่นเต้นเลยแม้แต่น้อย แต่เงื่อนไขเบื้องต้นคือไอ้โง่สองคนนี้สามารถแยกแยะเทคนิคการโกงของฉันได้จริงตอนหน้าพวกเราหยุดโฟกัสได้แล้วฉันเป็นสิทธิที่ท่านสอนมาเทคนิคของท่านฉันจะไม่มองทะลุได้อย่างไรตอนที่ฉันรับแกเข้ามาเมื่อก่อนฉันแค่ทำผิดพลาดทางกลยุทธ์ไปครั้งเดียวแกเอาความกล้ามาจากไหนถึงมาพูดแบบนั้น ๆ ในโลกนี้นอกจากภรรยาของฉัน ไม่มีใครรู้ทั้งหมด วิธีการโกงของฉัน ทันทีที่ฉันแจกไพ่สำหรับนี้เสร็จฉันจะแสดงให้แกเห็นอะไรบางอย่างนี่คือเทคนิคการของ The film was translated and แกไม่ narrated ได้พ by ยายามจะบอก Media. ว่านี่เรียกว่าการต่อสู้ความเรียบง่ายดังเดิมใช่ไหมถ้าคุณคิดว่าเทคนิคการสับไพ่ของฉันไม่ได้มาตรฐาน นั่นไม่ได้พิสูจน์อย่างชัดเจนหรอกหรือว่า ฉันประสบความสำเร็จในการโกง ฉันจะพูดก่อนไพ่สำหรับนี้ค่อนข้างดีฉันเดิมพัน800 มิลลิลิตรฉันตัวใหญ่ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วฉันจะมีเลือดมากกว่าหน่อยฉันจะเดิมพันเพิ่มอีกหน่อยไม่ผิดใช่ไหมล่ะ ฉันจะไม่เข้าไปยุ่งแบบสุ่ม4สุ่ม5ฉันจะเดิมพันแค่100 มิลลิลิตร ไพ่ดีขนาดนี้ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะทำให้มันแพ้ได้อย่างไรฉันเดิมพัน600ถ้าอย่างนั้นฉันจะเดิมพัน1,000ยอดรวมบนโต๊ะก็2,500 มิลลิลิตรแล้วถ้าพ่อของแกแพ้ครั้งนี้นี่เขาจะไม่ทุกดูจนแฮปเป็นพาคิมไปเลยหรือนี่ ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องลงมือ เราต้องคิดหาวิธี ไม่ฉันเชื่อในพ่อของฉันเขาทำได้แน่นอนรอบนี้เดิมพันสูงมาอย่าให้ต้องมาดูกันทีละมือเลยมองดูพวกเขาเอาเป็นว่าให้เจ้ามือเปิดไพ่เลยดีไหมสตรีไม่ใช่วัวด้วยซ้ำฉันได้วัวเต็มแกจะเอาอะไรมาสู้กับฉันลูเชียนแกทำให้ฉันคิดมากๆฉันคิดว่าแกมีฝีมือซีรีส์จบลงแค่ในวิดีโอ ดูเหมือนมีบางอย่างผิดปกติ บ้าเลยทำไมไพ่ทั้งหมดนี้ถึงเหมือนกันหมดเลยนี่ฝีมือมากสมแล้วที่เป็นอดีตราชาแห่งนักพนัน
หัวเต็ม4ตัวลุกพักของแกจบสิ้นแล้ว นี่มันไม่ถูกต้อง นี่มันจะเป็นเรื่องบังเอิญขนาดนี้ได้ยังไง ผู้เล่นทั้ง4 คนมีเพศที่ใหญ่ที่สุด และรูปแบบให้ก็เหมือนกันทั้งหมด ฉันดูแล้วก่อนหน้านี้ตอนที่ฉันเล่นกับพ่อเล่นแบล็กแจ็คเขาก็แจกจ่ายให้ทุกคนมือใหญ่แต่สุดท้ายตัวเขาเองกลับได้มือที่ใหญ่ที่สุดกวาดเงินไปทั้งโต๊ะครั้งนี้ก็คงไม่ต่างกันยังเหลือไพ่ที่ใหญ่ที่สุดอยู่ดูจากรูปแบบไพ่นี้เป็นไปได้ไหมว่า 5 เล็กเหรอไพ่5 ใบรวมกันได้น้อยกว่า10 แต้มเป็นไพ่ชุดที่ใหญ่ที่สุดในเกมไพ่วัว จงใจแจกไพ่ใหญ่ให้พวกเราเป็นอย่างนี้นี่เองเพื่อล่อให้พวกเราลงเดิมพัน ฉันเข้าใจคุณดีเกินไปจริงๆ พวกคุณทุกคนคือนักพนันที่บริสุทธิ์ที่สุด แม้ว่าคุณจะรู้ตัวว่ามือของคุณผิดพลาดเล็กน้อย คุณก็ยังคงเดิมพันอย่างบ้าบิ่นนี่คือความตื่นเต้นที่คุณโหยหา แต่วันนี้คุณได้พบกับฉัน ทั้งโต๊ะนี้ฉันใหญ่ที่สุด พวกคุณนี่อึดจริงๆ คนธรรมดาที่เสียเลือดมากขนาดนี้คงจะช็อกไปแล้ว แกจะโอ้อวดไปทำไมรอบหน้าฉันจะเป็นคนแจกให้เองฉันจะเอาคืนมาทันทีในส่วนที่เสียไป ไพ่ได้ผ่านมือฉันไปแล้ว เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะชนะ ผ่านมาหลายปีแล้วแกก็ยังชอบโอ้อวดอยู่ดี ไม่ว่าฉันจะโอ้อวดหรือไม่ก็ตาม คุณควรจะรู้ตัว ฉันเดิมพันด้วยชีวิตของฉันจะยังกลัวคำพูดเพียงไม่กี่คำของแกอีกหรือคุณเสียเลือดไปแล้วมากกว่า 20% ของเลือดในร่างกาย แม้ว่าคุณจะไม่ช็อกก็ตาม คุณจะทำได้ยาก การโกงที่แม่นยำ ตอนนี้ นอกจากฉันกับหลีวี่แล้ว ทุกคนที่อยู่ที่นี่ เป็นไปไม่ได้ที่จะโกงได้ ฉันจะโคให้แกดูเดี๋ยวนี้แหละสิตอนนี้ถ้าแกจับได้ว่าฉันโกงแกจะไม่มีโอกาสได้จับใครอีกแกกล้าไหมนี่มันบ้าอะไรกันเจ้าเทียนซันคุณเล่นไปแล้วหรือพวกเราคาสิโนอิมพีเรียลเด็ดนักโกงที่สุดแกไม่ได้ตกลงกันไหมหรือว่าจะจัดการกับเขาด้วยกันผู้หญิงชั่วแกทำลายฉันจะบีบคอแกลากพวกมันออกไปพวกชมมาที่นี่เพื่อดูพวกเราเดิมพันชีวิต The film was ดังนั้น translated and อย่าพยายาม narrated ใช้ by วิธีการ MBD. ใดๆก็ตาม เอาล่ะเจ้ามือไปแล้ว ตาต่อไป ไม่มีปัญหา รอบนี้ถึงตาฉันเป็นเจ้ามือ เมื่อเรื่องมาถึงจุดนี้แล้ว ฉันก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องลงมือ full body cloud หรือมันเป็นแค่โชคดีหรือเปล่าหรือเธอจงใจจะให้ฉันกันแน่ตอนนี้เธอและลิวชินเสียเลือดน้อยกว่าเสียเลือดไปเพียงไม่กี่ร้อยมิลลิลิตรเท่านั้นนั่นไม่น่าจะขัดขวางไม่ให้เธอเป็นได้ฉันเข้าใจแล้ว
เธอตั้งใจที่จะใช้โอกาสนี้เพื่อทวงดูแลบางส่วนที่ฉันและพ่อของเธอเสียไปแล้วใครร่วมกันโคลูเชียน 1,200 มิลลิลิตรเธอต้องการให้ฉันเดินผ่านน้อยลงและเอาคืนมาได้เพียงบางส่วนฉันยินกรานที่จะเอาคืนทั้งหมดในคราวเดียวรอบนี้ฉันเดิมพัน1,000 มิลลิลิตรคุณบ้าไปแล้ววางเดิมพันมากมายขนาดนี้ถ้าคุณแพ้คุณจะตายทันทีเดี๋ยวได้ก็ตามพวกเราก็กำลังเดิมพันด้วยชีวิตอยู่แล้วแทนที่จะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างช้าๆฉันยอมตัดสินความเป็นความตายในแค่เดียวชนะและฉันจะเอาเลือดที่ฉันเสียไปคืนมาถ้าแพ้สิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่เกิดขึ้นก็คือความตายก็แค่นั้นเองนี่แหละคือการพนันที่แท้จริงน่าเสียดายคุณเดิมพันผิดตอนนั้นคุณประเมินตัวเองสูงเกินไปและไปตายที่บ่อนคาสิโนนั่นเป็นความผิดพลาดวันนี้คุณกลับไปเชื่อคนบ้า2 คนอีกครั้งนั่นก็เป็นความผิดพลาดเช่นกันรอบนี้ฉันจะไม่ทำแบบเมลูวูลิมตาฉันจะลงเดิมพันขั้นต่ำ100 มิลลิลิตรแค่พอเป็นพิธีคุณหมายความว่าอย่างไรฉันจะหมายความว่าอะไรได้อีกมันไม่ได้รับอนุญาตหรือไงฉันจะวางเดิมพันขั้นต่ำด้วยฉันเดาอยู่แล้วว่าคุณจะต้องโลภต้องการเอาเลือดทั้งหมดของคุณคืนมาในคราวเดียวคุณไม่ได้คิดจอริงใช่ไหมว่าคุณกับฉันอยู่ฝ่ายเดียวกันฉันไม่ช่วยใครทั้งนั้นไฟฟลาวเวอร์บูนมันดีกว่าเล็กน้อยฟูนบุญของคุณขออภัยให้ตายสิสรุปว่าแกหลอกพวกเราทุกคนคุณและเจ้าเทียนสารเข้าใจผิดไปอย่างหนึ่งฉันและพวกคุณทุกคนไม่เคยอยู่ฝ่ายเดียวกันลากพวกมันออกไปมีคนหายไป2 คนแต่ฉันเป็นเจ้ามือดูเหมือนว่าจะอยู่ได้อีกรอบพ่อของคุณเสีย 1,300 มิลลิลิตรของเลือดคุณกำลังพยายามแพ้อีก2 รอบเพื่อช่วยให้เขาชดเชยได้บ้างหรือเปล่าคุณหลิวบางสิ่งเมื่อถูกเปิดเผยแล้วก็จะหมดเสน่ห์ในที่สุดก็ถึงเวลาที่เรา2 คนจะต้องตัดสินความเป็นความตายกันแล้วใช่แค่นี้ถึงเวลาที่จะต้องยุติมันแล้วแล้วคุณคิดว่าใครจะชนะพูดตามตรงฉันไม่รู้รัศนัดพนันผู้เยอะๆก็มีช่วงเวลาที่ไม่แน่ใจเหมือนกันผลลัพธ์ของการพนันครั้งนี้ไม่ได้ถูกตัดสินโดยฉันผู้ชนะระหว่างเรา2 คนขึ้นอยู่กับเธอตอนนี้ฉันกำลังโกงอย่างเปิดเผยคุณคิดอย่างไรตอนนี้ใครควรชักปืนกระสุนนัดนั้นของคุณถูกใช้ไปหมดแล้วและตอนนี้ฉันก็ได้โกงอย่างเปิดเผยดังนั้นตอนนี้คนเดียวที่สามารถชักปืนได้คือลูกสาวของคุณลูเชียนถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่าคุณไม่สามารถชนะได้คุณก็ไม่จำเป็นต้องรีบไปตายใช่ไหม The film was translated and narrated by ใครบอกว่ากระสุนนัดนี้มีไว้สำหรับฉันเธอเป็นลูกสาวของฉันเป็นไปได้ไหมว่าเธอจะเข้าข้างแกคุณกำลังทำอะไร
เมื่อกี้ฉันบอกไปแล้วว่า ฉันไม่ได้ช่วยใคร แล้วตอนนี้แกกำลังทำอะไรอยู่ ฉันกำลังช่วยตัวเอง ฉันไม่อยากให้ลูกของฉัน เป็นเหมือนฉันในอนาคตที่ต้องเรียนรู้ตั้งแต่เด็กเรื่องโกหกและการหลอกลวง แม้กระทั่งต้องเอาชีวิตมนุษย์ มาเปรียบเทียบกันในบ่อนคาสิโน ก็ได้ ฉันขอถอนคำพูดที่พูดไปก่อนหน้านี้ฉันเล่นดู สิ่งมีชีวิตอย่างแกได้อย่างไร แกทำให้ฉันผิดหวังมากขึ้นไปจริง ทัศนคติของคุณนี่แหละ ที่ทำให้ลูกสาวของคุณหันหลังให้คุณในช่วงเวลาสำคัญ ๆ แล้วไม่ล่ะ แกคิดว่าปืนของเธอเร็วกว่า หรือปืนของลูกน้องฉันกันแน่ ฉันอยากจะเห็นว่าใครกล้ายิง ฉันไม่ได้เล่นพนันที่นี่คือเขตนามสากลถึงแม้ว่าคุณจะพาคนเข้ามา คุณก็ไม่มีทางจับกุมฉันได้ ที่นี่ไม่ใช่น่านน้ำสากล ก่อนที่การพนันครั้งนี้จะเริ่มขึ้น ฉันได้สั่งกัปตันไว้แล้ว ให้นำเรือแล่นกลับเข้าน่านน้ำของตาเซีย ในนามของคุณ แก ฉันอุตส่าห์เล่นดูแกฝึกฝนแกจนกลายเป็นนักโกระดับสุดยอดแต่แค่กลับไปเป็นสายลับให้พวกมันงานหรือ ตอนแรก ฉันไม่แน่ใจว่าจะร่วมมือหรือไม่กับพวกเขา แล้วแกทำแบบนี้ทำไม เพราะระหว่างเกมรูเล็ตคนโกหก ฉันเห็นความรักอันลึกซึ้งระหว่างพ่อกับลูกชาย ฉันก็รู้ด้วยว่า มีเพียงการฝากฝังลูกไว้กับพวกเขาเท่านั้น ลูกถึงจะมีอนาคตที่ดีกว่า ผู้หญิงชั่ว เพื่อเห็นแก่ลูก ฉันยอมสละได้ทุกอย่าง 1 ปีต่อมา ฉันบอกคุณไปแล้ว อย่าพาลูกมาหาฉัน ตอนนี้ฉันดูไม่ค่อยดีนัก นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่จะให้คุณได้เจอเขาเป็นครั้งสุดท้ายโดยวิธีนี้เมื่อคุณรับโทษคุณก็จะมีเรื่องให้คิดถึงบ้านและสามารถกลับตัวกลับใจได้ดี ดี ผมต้องการให้คุณเซ็นสัญญายกบุตรชายของคุณให้ผมจะเลี้ยงดูเขาจนกว่าจะเติบโต ดี ที่นี่เป็นที่ The ที่ดี film ที่ was สุดสำหรับเขา translated and narrated by M Media. หลิวเวินเจีย ขอบคุณ และผมก็ต้องขอบคุณด้วยที่ตัดสินใจถูกต้อง อยู่ให้ห่างจากการพนัน เชิญนั่ง ลูกชายของคุณอยู่ไหน ไม่ได้พาเขามาเหรอ ที่นี่เซียนดอนผมก็ว่าเขาจะตกใจผมเลยให้ลงของเขาดูแลเขาไปก่อนสักพัก การเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหม ในอนาคตคุณห้ามให้เขา เรียนรู้ที่จะเล่นการพนันเหมือนที่คุณเคยทำเด็ดขาด พ่อของผมสามารถเลี้ยงดูผมได้และผมก็จะเลี้ยงดูบุตรชายของผมได้อย่างแน่นอนให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีส่วนเรื่องการพนันในชีวิตนี้ผมจะไม่แตะต้องมันอีกเลยและผมจะไม่ยอมให้ใครก็ตามที่อยู่รอบตัวผมแตะต้องมันอีก วันนี้ฉันมาที่นี่ไม่ใช่เพื่อสิ่งอื่นใด แต่เพื่อใช้ ประสบการณ์ส่วนตัวของฉันเองเพื่อเตือนทุกคน การพนันทั้งหมดคือการฉ้อโกง ไม่เล่นการพนันคือการชนะ